สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนวิธีทำคุกกี้ช็อกโกแลตค่ะเราก็ไปลงมือทำกันเลยค่ะเราก็มาตีเนยเค็มกับน้ำตาลให้ละลายเข้ากันก่อนนะคะเราก็มาใส่น้ำตาลนะคะทยอยใส่นะคะทำด้วยไข่ค่ะนมจืดค่ะกลิ่นวานิลลาค่ะอันนี้เราก็มาผสมผงฟูกับแป้งนะคะแล้วก็มาผสมแป้งเค้กนะคะใส่กับเนยเลยนะคะทยอยใส่เหมือนเดิมนะคะอย่าใส่ทีเดียวค่ะส่งไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะหมดค่ะอันนี้เราก็มาโรยด้วยเม็ดช็อกโกแลตนะคะคราวนี้เราก็มาตักใส่แม่พิมพ์นะคะเพื่อจะเอาไปบีบค่ะ
เราก็มาบีบใส่นะคะทำไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะหมดค่ะเราก็เอาไปเข้าในตู้อบนะคะตู้อบจะเปิดประมาณ180องศาทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะคะแล้วก็ไปอบกันเลยค่ะคราวนี้เราก็เอามาใส่ในขวดโหลนะคะก่อนจะเอามาใส่ในขวดโหลเราก็พักให้เย็นก่อนนะคะเก็บไว้ใส่ในขวดโหลจะได้กินได้นานๆนะคะแค่นี้ก็เสร็จสิ้นค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย